น้ำเต็มฝั่งอีกแล้วเมื่อนี้น้ำขึ้นพี่น้องพายุเขา3-4 มื้อเนาะไปซื้อน้ำมันบ่สุรัตน์ซื้อน้ำแข็งมาไว้เด้อมาแช่ไว้จัก10,000 20,000ดูฟรีขึ้นมาไหมเอาไม่ชมไปอ่ะครับจ้ะมาเรียนกินตอนน้อยๆก็มาสลัดจะพากันไปซื้อน้ำมันพี่น้องน้ำขึ้นอีกแล้วสวัสดีพี่น้องสวัสดี FC ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวาสู้คนดีพี่น้องวันนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานข่าวคือเก่าเนาะวันนี้น้ำเซโดนได้ขึ้นอยู่แล้วพี่น้องเลยที่เต็มฟังเลยเนาะหลังจากพายุวิภาเขาพี่น้องประมาณเขาก็เริ่มตั้งแต่วันที่24 25 26วันนี้27 หรือ26ว่ะ27 3-4 มื้อเลยพี่น้องร่วมกันมื้อนี้เซโดนขึ้นที่เต็มเลยเนาะโลกวันนี้เราพยายามนะเนาะไอ้พี่น้องเนี่ยคือพามาเลาะเบิ่งเนาะหวังว่าหอบมีพายุเขาหอบมีน้ำจะบดหวังพี่น้องมาลุยกันเดี๋ยวถ่ายเองวันนี้จะใส่เด็กน้อยอันมาเลาะมอบีมสบายดีตัวก็มาเลาะนอนตัวเนาะนี่แหละพี่น้องฝนตกประมาณ2-3 มื้อเนาะเฮ็ดให้น้ำเซโดนยืงขึ้นเกือบเต็มฝั่งเลยละลูฟี่ออกมาไหมมันสิตกแล้วหันล่าสุดตอนน้ำท่วมเมืองหนึ่งเนาะมันก็หล่นตะฟังบอลนี่แล้วพี่น้องฟังว่าฝนจะมาบดตกใหม่อีกเดี๋ยวพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งตามตะลิงเซ่นะตะลิงแคมเซ่ก็สิประมาณนี้พี่น้องยังอีกหลายเนาะถ้าฝนตกมานี่ก็น้ำเซ่ก็มีชิดขึ้นเต็มฟังก็แต่ก่อนนะพี่น้องอันนี้เป็นแม่น้ำเซ่โดนเด้อพี่น้องเด้อเซ่โดนบ้านเฮาเป็นแนวนี้แหละบ้านไก่น้ำพี่น้องเวลาฝนตกมื้อ 1-2 มื้อน้ำก็ขึ้นเกือบเต็มฟังแล้วเนาะแป๊บเดียวก็เสียงน้ำไหลคนอยู่ในบ้านก็สิ้นนะพี่น้องน้ำขึ้นซ้ำนี่ที่ว่าแบบธรรมดาปกติเด้อพี่น้องขนาดขึ้นซ้ำนี่แต่ว่าอันก็ต้องเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนเนาะการฝนมาเรื่อยๆก็เข้าสู่ระดับอันตรายอันนี้ยังเป็นระดับปกติอยู่เดี๋ยวพามาเบิ่งห้องห้อยที่น้ำท่วมครั้งก่อนเนาะพี่น้องสำหรับ FC เข้ามาใหม่อาจสิบ่ฮู้บ่เห็นเนาะว่าเดือนก่อนนี่น้ำท่วมบ้านบ่าวสุกเด้อพี่น้องเด้อท่วมหลายเติบจนครึ่งหัวเข่าเพียงแอวที่เพื่อนบ่าวสุกสภาพให้เนาะอันนี้ตะลิงเซ่มันโยดสำหรับผู้ใดที่อยากเบิ่งคลิปน้ำท่วมเนาะอยากเห็นภาพว่ามันเป็นแนวใดก็คือไปเบิ่งเลื่อนคลิปลงเบิ่งย้อนหลังประมาณเดือนก่อนเด้อพี่น้องอยู่ใน2บ่าวสุกนี่แหละเป็นวันนี้ทางจนขาดจนมุนเบิดอันนี้ตะกี้ทางอยู่พี่น้องอยู่แถวนี้พี่วันนี้มันโยดตะลิงสไลด์ลงจนเบิดทางจนยังเหลือสำนิ้วไหมมันก็เจาะน้อยเดียวมันขาดส่วนคันให้เขาเจ้ากาจนยังเหลือสำนิ้วคันหน้าตอนตะกี้บอลนี้ตะกะเขาจะมันหมุนเบิดมาอันนี้คือเก่าโอ้ตะละเบียดเวกอนมาข้างบนใด
สบายดีโอ้หมู่เฮาพี่น้องมาแต่กรุงเทพงานกูไหนว่านนี่แล้วไปดินน้ำมันตี้หมดแล้วไปนั่งดินมีอะไรสักคือว่าโอ้ยเนาะโสดแล้วโอ้สงสัยผิดกับเมียได้มาบ้านนี่เบิ่งส่งนี่หมู่เฮาไปจื้อได้เนี่ยพี่น้องแต่ข้าวอันเขาไปงานแต่งเพิ่นตั้งแต่2ก่อนพุ่นเนาะ3 ปีก่อนบ่หรือ4 ปีเนาะตั้งแต่หมอแต่งงานไปหมอกับไปอยู่บ้านเนี่ยก็เลยบ่ได้พ้อกันเลยหมอโดวิดน้องของบาวทิ้งโถยผัวสาวหนุกผู้ใดจื้อได้เนี่ยไปไทยคือบ่เห็นตัวไปอยู่แถวใด ตลาดซีมุ้งเมือง ตลาดซีมุมเมืองโอ้สปอร์ตยังบ่เห็นอยู่ เห็นตัวลงจีบลงอย่างอื่นหรอ อยู่กับบักต้ยบ่อยู่วันเดียวกับบักต้ยบ่ใกล้ๆกันโอ้โหโตมะอะไรนี่ ไอ้กับมุมบ้านนี่เก่า มุมบ้านคือเก่าไปกับมาสงสัยผิดกับเมียเนาะเลยมาบ้าน อยู่ไปใส่นี่สิเขาไปใส่หาไปเขาไปดินอยู่บ้านดินกับบักจ้อย หมู่กองก็ว่า ห้วย เขาไปดินมหารไปเดี๋ยว สิยะหยังเขาไปดินโนแดะไปนั่งดินเปล่าบอกอย่างเงี้ยบักอามล้อกันบอกว่าไอวิทย์มามันคืนนี่เห็นป่ะคือว่าเลยว่าชวนมาดินในเดิมมาแรงก็ไปนั่งลิ้นอยู่บ้านมาแรงดินน้ำกันไปสันกันสิไป ตะลบิดหมูแต่ข้าวเฮียนน้ำกันเลยพี่น้องหมูรุ่นน้อยๆหรอกบ่น้อยหันแต่ว่ากระรุ่นเดียวกันคือเก่าเล็กน้อยจุดนี้มาเห็ดยังหนีแซวนี่มาโดดน้ำวะโดดน้ำให้เบิ้งในดูหันจะคนหนึ่งโดดไปบีม เดี๋ยวพี่น้องถ่ายต่อเนาะบัดนี้ อัปเดตน้ำเซ่จนมุ่นนึกตียังเดือดสำนี่เนาะตะกี้ทางอยู่พี่เนาะซูเนาะอยู่บ่อนนี่พี่ทางอยู่ไหนอยู่นอกคนบัดนี้มันโยดเขาจืดจนยังเหลือสำนี่เนาะกันท่วมอยู่ขอบซองคือสิบเรือนะบ่อนเที่ยวไปจังสิละผู้ไรอันหน้าอยู่แถวนี่ก็เสียหน้าเป็นเท่าไรตะกี้ผู้เซ่จะก่อนตั้งแต่ว่าสุกเกิดมาพุ่นเนาะจะอยู่แถวพูนผู้แต่มันคอยโยดสไลด์ลงพี่น้องมันก็เลยยังเหลือซ้ำนี่ไก่เขาก็เลยกลายเป็นว่าหันเซ่กวางหอกกวางออกพี่น้องขันมีกันเจือนนี่มันก็น่าจะบ่อนนี่เนาะบ่อนนี่คือเสียหายนักสุดตอนน้ำท่วมครั้งก่อนแต่ละปีเปลี่ยนไปสุปีเด้เพิ่นมาตักกุ้งพี่น้องมาอันอยู่ว่าตักกุ้งโอ้ขึ้นไม่ไหมแน่นี่เนาะมันหลายแล้วเนาะมันถือโอ้ปลาใส่หำยกมาเบิ่งนะปลาคือได้หลายคักแท้อ๋ออันนี้กุ้งน้ำเสะพี่น้องน้ำเสะขึ้นมันขึ้นไม่ไหมมันหลายเนาะ แม่มันน้ำเด้ แม่นครับแล้ว ทำกับบารกรรมคุณเลยเฮ้ย ใช่ฮะ ละ บาตกรรมเลยดูพี่ขึ้นมาบ่ได้โดดเอาเจ้าเด้อขึ้นมาน้ำบักแข้งบีมโดดน้ำพอดีสิตายน้ำกันเด็ดน่ะโอ้สอนกุ้งข้ามเซ่พี่น้องโซนกุ้งน้ำมากน้ำแดงเด้อ ตักกุ้งปลาถูกจะเป็นถือเนาะ น้ำไหลมากมันก็แดงหนักเลยล่ะฮะก็มาโซนได้อยู่นี่นะฮะมันมีหยาเนาะมันมีหยาขั้นบนนี่มีหยาไหลอยู่นี่บ่อนนี่คือสิไรถ่ายเบิ่งได้พี่น้องแล้วสิตักลงมา ว่าภาษาเบิ่งคือสิบ่ได้อีกซะเลยเนาะคุณเดี๋ยวมันก็ได้สิมักอยู่บอลหัวหยากับบอลเวิร์ดเนาะบนน้ำเวิร์ดมันหมักอยู่จัดการคือยังไงติ๊กจับโดดแล้วไปดีบ่หาน้ำป้าตัวนี้เฮงลายพี่น้องกำเนาะชมสวิงแต่ว่าตักสวิงเอาผู้ว่านะเฮงสิลายห้าบนได้อยู่แล้วดูฟี่ขึ้นมานี่เนี่ยพี่น้องบ้านเขาขนาดขึ้นไม่นี่มาตักมันได้ลายเลยกุ้งมันจะอยู่ตามหัวหยาเนาะกุ้งมันจะจับตามหัวหยาเนาะน้ำขึ้นเรื่องนี้
แล้วนี่ก็หมุนคักหมุนแหน่พี่น้องเละเบิดสภาพห้องห้อยน้ำท่วมหอบก้อนให้บอกหัวเขาจะจนหมุนเนาะหัวอันนั้นคือน้ำพัดเลยพี่น้อง โอ้เด็กด้อยก็จะเป็นลาย ทั้งท่าน้ำท่วมมึงหอบก้อนหมุนจนเบิดเนาะโอ้บางทีพี่น้องมันโยดเบิ้นแถวนี้บ่แต่ตักบ่บ่นี่พี่น้องแม่นแล้วเนาะใส่เบ็ดปลาเครื่องถือบ่จักนี่ใส่เบ็ดปลาเครื่องหรือว่าปลากดข้างนี่พี่น้องหักสิถือตัวน้อยหรอกแค่นี้เดี๋ยวพี่น้องมันหมุนจนเบิดอันนี้คือตอนน้ำท่วมเนาะมันเห็ดแผ่นดินมันสลายมันหมุนทางขาดจนเบิดอย่าพามันโดดอย่าพามันโดดเด้อสูโอ้บ่นี่โดดหน้าเว้ยเอ้าลอยไปล่องลอยลูกน้อยบ้านว่าสุกบริยานเด้อพี่น้องน้ำซ้ำนี่มันเดะโหลดหน้าแบบซิ่วๆมันบ่โดดดอกดูฟรีมั้ยพี่มั้ยอย่าโดดโดดดีเบิ้งสูไปสิโดดหน้านี่ ปลาที่โตไปเห็นตำกุ้งกินเนาะสิคักสาวเบิ่งหันทำสาวขึ้นมาเบิ่งหันฝนไอ้ปลากลายมันเนาะนี่ตัวใหญ่บ่ท่านมีคนสอนเนาะน่ะมันหากับมาเหมือนนี่น้ำขึ้นไว้ขนาดเขาจะปล่อยเขื่อนมากนะฝนมันตกแล้วเขาปล่อยทางน่ะก็ระบายเนาะอยู่บ้านวัดสุขสิมีเขื่อนทางลุ่มบ้านวัดสุขทางน่ะสิมีเขื่อนหนึ่งเนาะคือเขื่อนเซระบำเขื่อนเซระบำมาโดดดอกเขื่อนเซระบำส่วนทางหนามันเซอีกอย่างเนาะเซทรงเซวันนี้คือจะมันอยู่อ่ะบ่ถึกเนาะพูดแล้วทางหนาพูดแล้วกุกมันจะจับอยู่หัวหยาพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งแล้วตักอีกก่อนสมานถ้าเสียอยู่จะเสียเอาเลยเนาะเด้ทางหนาบอลมันเบิดนี่คือสิไหลนี่คันสิไหลอยู่วันนี้มันจะนี่หัวหยาเนี่ยนี่คือสิมาลายอยู่แล้วมั้งหักหนามันไหลบอลเบิดอะไรอยู่เนาะตักกุ้งห้ามโดดลงบีมฝีมาจะลงได้ลูกไฟร้านไฟสุพุนี่ใช่ตัวนี้ก็ลูกอีแวนนี่แน่นเนาะสองคนอีนี่ก็ลูกอีนันอีซุปอันกระลูกอีเป้าอันกระลูกอีวาดเล็กหน่อยวันหน่อยได้เนาะวันใหญ่ได้สาวเอ้ยได้แค่ตัวเล็กหน่อยเต็มเลยฟีขึ้นมา
ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ตีได้ดื้อได้เห็นใช่ที่ตัวตะกุกเนาะวันหน้ามันบลายมันเป็นมันพี่น้องมันบ่ไรมันก็ลายก็มันไม่หยาแน่ มันได้บ่อนนะแห่งสิลายบ่อนมันอยู่บ่อนนะ มีแล้วก็เหยียบแล้วมันจับค่ะ เห็นอยู่ ออกแล้วเดี๋ยวมาหายเลยจักดูแก๊กร้านไผเห็นแม่โป้มากก็ยุ่มอยู่เนาะ โตมากก็มาน้ำบ้านนี้อย่าลงได้มันจะตกซับมันหันเทได้ร้อยบ่เป็นหันจะลงได้ ปลาเพื่อนทั้งสองเอาเท่านี้ปลาหลุดหนัก บ่ อย่าง บ่ดูมันก็บ่เอาไม่ได้ นักต้ม มันยังหยันมือมันก็ดื้อนี่ อันบ่อนหันสิลายบ่อนมันบ่อนหน้ามันเบิ่นแต่หน้ามันบ่ไหลนี่พี่น้องมันสิลาย ชาวบ้านสิเป็นยังไง มันสอนบ่ได้ เบื่อ นี่บ่อนนี้สิลายนี่บ่อนนี่ถ้าเพิ่นได้แล้วจะมาสอน มักสอบจับมาปอกบ้านนี้ปอกเก็บเข้าไปน่ะ กันมีหัวใหญ่ได้รถบ่อนนี่หัวใหญ่บ่มีบ่อู้โหเห็นบ่ปาที่โต ให้มันเบิ่น วันมันเบิ่นให้มันถือก่อนเนาะ บ่หนาบ่ได้ให้มันถือไปว่ามันจับอยู่เด้มันจับหนา ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปนกันพี่น้องมันครับ มายังนี่คือเป็นไงนี่มาอิน อะไรอ่ะ มาพี่เต็มไปลูฟี่เอาเมื่อไปลูฟี่ลูฟี่มาไปเมื่อเอาเด้อไปเอามาเด้อโซ่เด็กๆเขาเบิ่งดูไปเอามา จะมันสับจักบ่เห็นถูทั้งหน้าบ่เห็นบ่หันทั้งหน้าดูสินี่เห็นบ่หันแหละถ้าบ่จื้อกินไปเมื่ออ่ะซะกลับบ้านไปพี่น้องย่างมาเบิ่งน้ำพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะฝนตกกับบ่แห้งดอกมันหัดตกหลายมือพายุหากับพึ่งเขาเนาะคันมันตกหลายมือนี่ก็มีซิดน้ำท่วมคือกันแต่ว่าหอบนี่มันตกแบบตกปล่อยๆแต่ว่าตกยาวเนาะระวังว่ามันสิหยุดแป๊บเดียวเนาะหอบนี่นาจะบ่ท่วมคลิปนี้ก็จะได้เบิดเพียงสำหรับฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจ2 วันสุดให้กับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย